สวัสดีครับผมชื่อนายสุธิลักษณ์แท้จันทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ครับเป็นผู้ลงสมัครประธานนักเรียนจากพรรคลบพบเพื่อพัฒนาปวครับวันนี้ผมจะมาเสนอนโยบายของพรรคเราครับโดยนโยบายของพรรคเราเนี่ยคือ 1. พรรคเราเนี่ยจะส่งเสริมกีฬาทุกประเภทครับรวมถึง e-sport ด้วยครับ 2. มีการจัดการแข่งขันด้านวิชาการครับ 3. มีการจับใส่รหัสเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ของพี่และน้องภายในโรงเรียนครับและ 4. รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนครับโดยให้เสนอว่าอยากให้พี่เนี่ยจัดกิจกรรมอะไรและอยากให้โรงเรียนไปในทิศทางใดครับและในวันที่30กันยายนนี้นะครับพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับเสียงของทุกคนมีค่านะครับอย่าลืมพี่นะครับเบอร์ 1นายสุธิลักษณ์แท้จันทร์ขอบคุณครับ